อย่างนี้คือยกบูมขึ้นนะครับนี่แบบนี้เห็นไหมถ้าดันขึ้นบนนะครับก็เอาบูมลงนะครับนี่แบบนี้นะฮะบูมขึ้นบูมลงโอเคถ้าปัดมาทางนี้นะครับก็เป็นการพับบุ้งกี่เข้านะครับนี่แบบนี้ปัดออกทางนี้ก็หงายบุ้งกี่นะครับแบบนี้ง่ายๆเห็นไหมยกขึ้นยกลงพับเข้านะครับนี่พับออกโอเคมาดูกันด้านนี้นะครับถ้าดึงเข้าหาตัวนะครับพับอาร์มเข้ามานี่ถ้าผลักออกไปก็ดันอาร์มออกไปนะครับแบบนี้นะถ้าปัดมาทางขวารถสวิงขวานะครับนี่แบบนี้ถ้าปัดมาทางซ้ายรถสวิงซ้ายนะครับนี่เห็นไหมครับเล่นง่ายๆนะครับ